เต็นท์ที่นักสะสมต้องการลองสังเกตนะฮะเฉดมันจะมีเขียวเข้มเขียวอ่อนตัวนี้เป็นตัวที่แปลกมากเลยนะครับเป็นตัวครบรอบเป็นโลโก้รุ่นเก่าด้วยนะครับตัวนี้ก็อีกหนึ่งตัวนะฮะที่หาดูยากมันนี่ก็ลิมิเต็ดนะครับเนี่ยน้ำเงินนะฮะลองสังเกตแล้วก็แลบกับสีเขียวตัวนี้ก็จะเป็นสีน้ำเงินขาวแล้วก็โลโก้เย็บยิ่งเดินลึกไปเนี่ยยิ่งเป็นของสะสมหายากขึ้นเรื่อยๆตัวนี้ผมว่า 4-5 หมื่นโอ้โหเดินมาตรงนี้นะครับตกใจเลยอันนี้เท่าไหร่ 35,000 ถึง 40,000 ถึง 50,000 ครับ 35,000นะครับสภาพแตกๆนะครับ35,000สวัสดีครับ PS Camp Safari นะครับวันนี้ PS จะพามางานเปิดตัวนะครับ Spring Bar เรื่องของเต็นท์สปริงบาร์เนี่ยคนนิยมเยอะอันดับแรกเลยของเต็นท์สปริงบาร์เนี่ยไม่มีเชือกเลยใช้สมอกับคานแล้วก็เสาสิ่งที่ดีที่สุดคือเป็นผ้าแคนวาสเรื่องของดีไซน์เรื่องของเชฟตอรี่เขาเต็นท์ตัวนี้ก็อีกหนึ่งเต็นท์ที่นักสะสมต้องการนะครับต่างประเทศเรียกว่าสเกลเป็นสีเขียวในประวัติแล้วเนี่ยผ้าเนี่ยของทหารที่อเมริกาเนี่ยมาลองทำแต่ตอนนี้ผ้ามันหมดมันก็เลยมีจำนวนน้อยนะครับอันนี้ผมก็ได้ประมูลมานะฮะโลโก้จะเป็นสี่เหลี่ยมนี้นะฮะ1944ลองสังเกตนะฮะเฉดมันจะมีเขียวเข้มเขียวอ่อนมาอีกตัวนะครับตัวนี้ออกส้มเลยและโลโก้เนี่ยเป็นสกรีนลงเต็นท์เลยไซส์เนี่ยจะเป็นไซส์วอร์กบอลนะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่หายากอันนี้น่าจะทำให้ส่งกับญี่ปุ่นประมูลได้มาจากเพื่อนๆอย่างอีกตัวนึงฮะตัวนี้เป็นสีขาวจั๊วะเลยไม่มีอะไรอะแบบขาวๆตัวนี้เป็นตัวที่แปลกมากเลยนะครับเป็นตัวครบรอบปกติสปริงบาร์เนี่ยจะไม่เขียนว่าตัวไหนเป็นลิมิเต็ดหรือครบรอบอะไรนะฮะก็มีหนึ่งในนั้นก็คือตัวนี้เป็นโลโก้รุ่นเก่าด้วยนะครับก็จะสกรีนออกมาไซส์เดียวกันเป็นวอร์กบอลแต่เนี่ยเย็บติดมาเลยนะครับบางตัวก็จะมีเสน่ห์เอกลักษณ์ไม่เหมือนกันเราก็พยายามถามอีเมลไปทางบริษัทสปริงบาร์นะครับบางตัวเขายังให้ข้อมูลเราไม่ได้ตัวนี้นะฮะเป็นอีกหนึ่งตัวที่นักสะสมเนี่ยอยากจะได้กันมากซึ่งตัวนี้เขาเรียกว่ารุ่นแชมป์ไซส์3ด้วยของสีด้วยของโลโก้นะครับสำหรับนักสะสมจะชอบนะฮะแล้วก็มีหน้าต่างแล้วก็มีออนนิ่งในตัวคือครบทุกอย่างเลยออปชั่นอ่ะคือตัวเล็กกระทัดรัดและครบเลยนะครับในเมืองไทยผมว่าประมาณทั้ง10ตัวได้เป็นสีไบซันครับโลโก้จะมีสกรีนทองๆหน่อยๆเดี๋ยวผมจะพาไปดูตัวที่หายากที่ไม่ค่อยได้เห็นตัวนี้คือตัวเล็กพริกขี้หนูเพอร์เกคือเป็นสีอ่อนสีน่ารักนะครับยังใหม่เหมือนแกะกล่องตัวนี้คือเล็กแต่ไม่มีหน้าต่างนะครับประตูเข้ากลางตัวนี้ก็อีกหนึ่งตัวนะฮะที่หาดูยากมันหาดูได้น้อยแล้วก็สภาพเหมือนป้ายแดงเขาแบ่งแยกไซส์หลักๆมีกี่ไซส์เลยถ้าครอบครัวใหญ่สุดนะครับเป็น Family พอลองลงมา Family เป็น Traveler มีวอร์กบอลออฟฟิเตอร์แล้วก็มี Compactวันนี้นะครับผมก็ดีใจนะฮะได้เจอนะฮะพี่อู๊ดยินดีที่ได้รู้จักคุณเอตั้งแต่2 ปีแล้วเนาะ2 ปีกว่าคุณเอก็จริงจังกับสปริงบาร์ยิ่งกว่าผมด้วยนะครับ มีเต็นท์ตัวหายากๆเยอะที่สุดในไทยนะครับเราจะพยายามที่จะทำให้ประเทศไทยนะครับโดดเด่นในวงการแคมป์นะครับซึ่งตอนนี้เรารับผิดชอบร่วมกับคุณเออยู่ก็คือเป็นสปริงบาร์ทำให้สปริงบาร์ไทยเติบโตใหญ่ที่สุดในเอเชียนะครับวันนี้พี่อู๊ดนะฮะมีตัวไหนมาโชว์สกายไลเนอร์นะครับก็เป็นฮอตเต็นท์นะครับเป็นฮอตเต็นท์สกายไลเนอร์เหรอพี่ใช่เป็นชื่อรุ่นสกายไลเนอร์นี่มีตัวเดียวแน่ๆตอนนี้เอามาโชว์ให้เห็นเลยใช่ก็ในอดีตเขาเคยทำนะครับเป็นสีขาวออกมาก่อนหน้านั้นก็จะเป็นทำสีเพลเกนะครับหยุดผลิตไปนานนะครับลักษณะของตัวนี้ก็คือเอาไว้เป็นเหมือนกับกินอยู่กระโจมเลยใช่ภายในเต็นท์เลยครับก็เลยทำไซส์ใหญ่ขึ้นมานะครับใช่มีปล่องสามารถเอาฮีเตอร์เป็นที่เป็นแบบลักษณะปล่องควันนะครับเข้าไปได้ประกอบอาหารอะไรอยู่ข้างในได้นะครับช่องทุกอย่างจะออกแบบมาให้ทนไฟนะครับสุดท้ายเนี่ยผมคงต้องฝากพี่อู๊ดอะเป็นกระบอกเสียงของคนไทยเบื้องต้นนะครับปี23นี้นะครับเขาจะทำสีใหม่ทั้งหมด4สีนะครับเขาให้สิทธิ์คนไทยเลือกนะครับอย่างน้อยเราก็ได้มีส่วนร่วม1อย่างนะครับถ้าวันหนึ่งเรามากางเต็นท์จำนวนเต็นท์แคนวาสเราเกิด150หลังเมื่อไหร่นะครับเราก็จะเป็นสปริงบาร์ที่มีคนมาร่วมงานใหญ่ที่สุดในโลกครับที่อเมริกายังไม่ถึงเลยครับขอบคุณพี่อู๊ดมากนะครับในวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมตัวในงานแหละฮะเจ๋งๆนะฮะเจ๋งทุกตัวครับไม่มีตัวไหนไม่เจ๋งสปริงบาร์มันออกมาทำมาเยอะมากทุกคนก็ต้องการมีจุดเด่นแต่ละคนเช่นอย่างเงี้ยสีขาวตะเข็บบนก็จะเป็นคนละสีอย่างเงี้ย
สปริงบาร์บอกให้เป็นลิมิเต็ดเต็นท์สปริงบาร์เนี่ยมันมีเขตร้อนกับเขตหนาวมาดูไง หน้าต่างสามเหลี่ยมเนี่ยนะฮะเนี่ยสำหรับใช้บ้านเรา พอผลิตแล้วเนี่ยปีหน้าสปริงบาร์ก็เลิกทำละก็อยู่ในมือนักสะสมทั้งส่วนใหญ่ ถ้าผมจะไม่ผิดตัวนี้จะผลิตมาในวันชาติของอเมริกาในปี 2021 เนี่ยนะครับให้สังเกตยังไงสกรีนโลโก้แดงนะครับถ้าสกรีนโลโก้แดงเนี่ยผมคิดว่าน่าเป็นของวันชาติอเมริกาผลิตจำนวนน้อย ถ้าทุกคนมองไม่เป็นเนี่ยเฮ้ยสีน้ำเงินเหมือนกันหมดเลยแต่ถ้าเรามาดูดีเทลของเขาเนี่ยนี่ก็ลิมิเต็ดนะครับเนี่ยนี่ก็หาดูยากเหมือนกันน้ำเงินนะฮะลองสังเกตแล้วก็แลบกับสีเขียวเพอร์เกประตูก็จะออกสีเขียวเห็นไหมฮะสีนี้เริ่มผลิตไปแล้วแก๊งนี้เป็นของหายากมากเห็นไหมฮะตัวนี้ก็จะเป็นสีน้ำเงินขาวแล้วก็โลโก้เย็บนะครับบางทีก็เป็นโลโก้สกรีนแล้วแต่ยิ่งเดินลึกไปเนี่ยยิ่งเป็นของสะสมหายากขึ้นเรื่อยๆผมว่าวันนี้เขาเอาของมาโชว์กันเห็นของสวยๆไม่ต้องเสียค่าเครื่องบินไปถึงอเมริกาซึ่งประเทศอื่นก็ไม่รู้จะมีเยอะขนาดเราหรือเปล่าวงนี้เป็นวงที่น่ารักมากนะครับอย่างนั้นคือเต็นท์วินเทจถ้าเห็นโลโก้เก่ามากฟอนต์แบบโบราณเฉยๆเนี่ยเขาเรียกว่าวินเทจ1961ไม่รู้ว่าปีไหนบ้างนะครับสีพวกนี้จะเป็นสีแรกๆของสปริงบาร์เนี่ยคอมแพคไซส์มันจะเล็กสุดนะฮะสวัสดีครับอย่างนี้เราได้เคยเห็นไหมในโลกนี้ว่าสปริงบาร์เยอะขนาดนี้ป้ายยาตัวเองเต็มไปหมดเลยฮะ นะฮะ กลับไปโดนป้ายยาเยอะเลย กลับบ้านนี่มีบ้านขายบ้านมีรถขายรถนะครับผมพูดเลยนะฮะวันนี้ผมพาเข้ามานะครับเป็นกลุ่มน้อยคนที่ผมเป็นแฟนคลับของเขาแนะนำตัวหน่อยครับน้องชื่ออะไรนะฮะ เนทครับพี่เนท น้องเนทกลุ่มเลยนะฮะ วูวามแคมป์ครับ วูวามแคมป์ของที่เจ๋วสุดในโต๊ะแถวนี้ดีกว่าว่าอันไหนแพงสุดขอมาตัวหนึ่ง บ้องผมเลยครับ อะไรเอ่ยบ้องกัญชา เอาตรงนี้นะครับพี่น่าจะอันนี้ละมั้ง สิ่งที่เขาบอกว่าเขาภูมิใจมากในแก๊งวูวามนะครับอันนี้คือเก้าอี้ยี่ห้อเคอร์มิด ครับเครื่องมีครับผม แต่ผ้าเปลี่ยนเป็น ครับเปลี่ยนผ้า ตัวนี้ผมว่า 4-5 หมื่นอยู่แล้วไม่อยู่ไม่รู้ตามค่าเงินไม่กล้านั่งครับ เดี๋ยวลิมิเต็ดหมดนะครับ ครับเป็นของโชว์ครับพี่เป็นของโชว์เป็นของสะสม ขอบคุณนะครับ ครับ แก๊งวูวาม ขอบคุณครับ โอ้โหเดินมาตรงนี้นะครับตกใจเลยโอ้โหนะครับเมื่อกี้ที่เราดู อันนี้เป็นสมัยของทหารนะครับ ของแท้นั้นเป็นหมวกเลยทหารนะครับเดี๋ยวเราไปดูอีก EP ที่เป็นตะเกียงนะครับเดี๋ยวน้องๆไปดูนะครับไปติดตามว่าตัวนี้มันคือรุ่นไหน อันนี้เท่าไหร่ อันนี้ประมาณ 35,000 ถึง 40,000 ถึง 50,000 ครับ 35,000นะครับสภาพแตกๆนะครับ35,000โอ้ยเอางี้โต๊ะจะเท่าไหร่โต๊ะ โต๊ะตัวนี้เป็น เท่าไหร่ โนลาสประมาณ 18,000 19,000 ครับ 18,000 ใช่ครับ 19,000เก้าอี้อันนี้ราคาอะไรเนี่ย ตัวนี้เฉพาะผ้าใช่ไหมครับ ตัวนี้ก็ประมาณ 70,000 เยน ถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 27,000 ผ้าอย่างเดียวเก้าอี้ประมาณ 13,600ผ้าแขน 7,000 ถึง 9,000 7,000 แล้วแต่รุ่นมีกับไม่มีไม่ต้องคิดเนี่ยไม่อยากบวกเล่นอะไรกันอยู่เนี่ยเราเนี่ยผ้าเข้มเนี่ยเท่าไหร่ผ้าเข้มตัวนี้ 37,000 โหถูกต้องเลยครับพี่ โอ้โห ถูกต้องเลยนะ เยี่ยมนะครับเฉพาะผ้าอย่างเดียว 37,000 บาท มีตังค์ยังไม่ได้ครับต้องมีรถฟรีขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับเอ๊ะแขก100 กว่าเต็นท์รางวัลนี่180 เต็นท์เกินรางวัลเยอะมากแจกจนมันไม่ไหววันนี้พี่ปั๊บอะไรมาโชว์ครับวันนี้ ก็เป็นตะเกียงครับตะเกียงของวาบารักครับตัวนี้มันเป็นรีเมคทำมาจากเป็นตะเกียงของอังกฤษครับตัวสีทองนี่จะเป็นตัวลิมิเต็ด สวยมาก เป็นตะเกียงที่ยอดนิยมในญี่ปุ่น ครับผม นะครับ ครับ ระดับเจ้าพ่อวงการแคมป์เนี่ยเขาต้องใช้ของไม่เหมือนชาวบ้านเขา ไบซันซันแทนครับเท่าที่เห็นในเมืองไทยมีอยู่ประมาณ 3 หลังครับผม ครับ หาไม่ได้นะครับผมจะบอกให้ ครับผม หายากนะครับ ของที่แจ๋วที่สุดที่เอามาวันนี้คืออะไรครับพี่ ที่เพิ่งได้มาดีกว่า ขอชมมาตื่นเต้น ก็เป็นตัวโต๊ะของ 38 Explorer ครับมันเป็นสีใหม่ครับมันคอลแลบกับซิโมคาร์บครับ นี่ผมเห็นแล้วเมื่อกี้พี่ปั๊บขอบคุณนะครับขอบคุณแคมป์วันนะครับขอบคุณครับ ขอบคุณเนตมากครับ แคมป์วันลาดพร้าว ครับผมครับ นะครับพี่เคยเจอน้องคนนี้สมัยก่อนเขาเพิ่งหัดเล่นเต็นท์พร้อมกัน อีกวันมาพี่เห็นของหน้าเต็นท์เขาเนี่ยพี่ไม่อยากคุยกับเขาแล้วเขาเกินพี่ไปเยอะชื่อครับ พหลครับ พี่พหลมีกลุ่มไหมพี่พหลมีกลุ่มไหม ก็อยู่กลุ่ม PS อยู่อะไรอย่างนี้แหละครับมี PS เป็นไอดอล โอ้โห ตอนนี้เกินผมไปเยอะแล้วครับ ผมยอมนะครับนี่ ของที่แพงสวยนี้ใช่ไหมครับ เป็นเตาตัวนี้ครับ
ตัวนี้หลายตังค์ครับเต่านี้ หายากมาก สโนว์เปียกนะครับเราเล่นนะครับพี่หน ครับ เก้าอี้จริงๆเคยมีหายาก และยิ่งเป็นสีนี้ บอนัสครับ โบนัสบริษัทเองก็ยังหายากเลยประมาณเท่าไหร่พี่หน ฮะ บอกพูดไม่ได้ ไม่ได้สิ เอางี้ผมบอกเรื่องนี้พูดไม่ได้เดี๋ยวผมไปทำ EP ให้รักสุดเนี้ยบอก ในนี้ มึงห้ามดิ นะ รักสุด ผมกลับชอบตัวนี้นะ มันคืออะไรครับ มันคือโคมไฟ ผมอะข้อมูลไม่แน่นแต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นเนเบอร์ฮูดนะครับ X กับศิลปินญี่ปุ่นคนหนึ่งนะครับ อันนี้ข้อมูลอาจจะไม่ชัวร์นะ หน้าเหมือนผม หน้าเหมือนเข้าดูแล้วเป็น น่ารักมาก วันนี้นะครับดีใจมากนะครับพี่ลิฟโทรมาหาผมว่าพี่เอารถบ้านมาไหมผมเลยบอกว่าเอารถบ้านมาพี่ลิฟบอกว่าเดี๋ยวผมขับมานอนด้วย ก็เลยวันนี้ได้มีโอกาสป้ายยาพี่ลิฟ ครับผม บอกพี่ลิฟลองมาเดินดูงานเต็นท์บ้างที่เราไม่เคยเจอ สวย ไม่รู้พี่ลิฟต้องลองมองเอง ผมว่ามันสวยอะดูมุมมองเงี้ย เห็นไหม มันสวยมาก มันเหมือนหมู่บ้านอะไรสักหมู่บ้านหนึ่งนะ หมู่บ้าน เน ส อะ ปริงบาร์ฟิลเหมือนเมืองนอกเลยอะ ซึ่งวันเนี้ยผมมองว่าทุกคนเนี่ยเป็นแฟมิลี่นะครับน่ารักนะครับเป็นภาพที่ประทับใจอีกครั้งหนึ่งเมืองไทยเนี่ยไม่เป็นรองใครเผลอๆนะครับ เราชนะแน่นอนขอเสียงตบมือสปริงบาร์ไทยแลนด์นะครับขอเสียงตบมือ ในงานนี้เป็นน้องๆกลุ่มแอดมินเนี่ยที่มีใจรักในเต็นท์แคนวาสก็เลยตั้งกลุ่มใน Facebook เป็นกลุ่มนะครับสปริงบาร์ไทยแลนด์ไม่ได้คิดหวังผลประโยชน์อะไรก็ตามนะครับทุกคนเนี่ยด้วยความน่ารักของกลุ่มแอดมินเนี่ยจะมีเพื่อนๆในวงการเต็นท์เนี่ยสนับสนุนทำให้เกิดงานนี้ได้ ประเทศไทยเนี่ยมีกิจกรรมดีๆอย่างนี้ขึ้นตลอด เกิดการท่องเที่ยวทำให้เศรษฐกิจเนี่ยมันดีขึ้นแวะเที่ยวนู่นเที่ยวนี่มากางเต็นท์หมูกระทะเนี่ยขายดีมากน้ำแข็งเครื่องดื่มขายของได้ตลอดเวลาผมก็อยากให้มีกิจกรรมดีๆเนี่ยภาครัฐบาลเนี่ยให้หันมาดูแลทางนี้ด้วย และสุดท้ายนี้นะฮะเราก็อยากจะขอฝากดูแลธรรมชาตินะครับผมเองก็สัญญาว่าผมว่าทำรายการดีๆ ซึ่งจะให้ความรู้ไม่ได้มากก็น้อย เป็นช่องแคมป์ซาฟารีนะครับ55เราขออนุญาตลาไปก่อนนะครับพร้อมกับสปอนเซอร์ดีๆนะครับแม็กเอ็กกับแคมป์ซาฟารีเห็นไหมครับแม็กนี่ก็อยากจะมาร่วมเราเกี่ยวกับด้านของแคมปิ้งทำผลิตภัณฑ์ให้คนไทยใช้นะครับเราก็ร่วมมาสนับสนุนเพื่อจะให้เกิดการท่องเที่ยวดีๆให้กับคนไทยนะครับฝากช่องไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ